ร้านหมูกระทะร้านนี้แหละสมพงษ์ที่เขาบอกว่ามันอร่อยแล้วก็ดังมากในย่านนี้เลยโอ้คนแม่งโคตรเจริญไหวมูไปสมพงษ์เข้าไปข้างในกันมันอร่อยจังวะไอ้มูอืมเป็นไงล่ะกูบอกแล้วว่าหมูกระทะร้านนี้อร่อยมันกินเยอะเลยนะเว้ยน้องน้องน้องว่ายังไงครับอ่ะคือหมูกระทะอร่อยมากเลยบอกสูตรพี่มาหน่อยดิบอกสูตรพี่มาหน่อยดิเผื่อได้ทำตามไม่ใช่มาทำแข่งเลยคือมันอาจจะไม่ใช่เนื้อหมูก็ได้ครับทำไมพนักงานดูแปลกๆวะกูก็คิดเหมือนกันว่าแต่ว่าไม่ใช่แค่พนักงานนะทั้งร้านเลยแปลกหมดเลยจริงอุ้ยสมพงษ์พากูไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิไปดีวะลูกดิทำไมร้านนี้มันดูแปลกๆวะไอ้โม่เฮ้ยคิดมากนะอย่าไปคิดมากเลยเรียบร้อยเฮ้ยเสียงใครล็อกประตูไว้สมพงษ์ฮะใครมาล็อกประตูไว้โม่ใครล็อกประตูไว้ใครวะไอ้โม่ใครมาล็อกประตูแบบนี้วะอยากรู้อะไรนะวะไม่ใช่หรอว่าเนื้อที่กินอยู่อะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ยแล้วจะทำวะทำไมวะเนื้อที่กินอยู่เมื่อกี้คือเนื้อคนไงนะว่าไงนะแล้วลายต่อไปก็จะเป็นพวกเองไงอะไอ้โม่เราจะเอายังไงต่อดีกูยังไม่อยากตายนี่แล้วก็หาทางหนีสิเว้ยสมพงษ์แล้วเราจะหนียังไงอ่ะนี่แล้วก็ปีนด้านบนแล้วก็หนีสิเอาดีวะแต่มึงเป็นคนขึ้นก่อนนะเออมึงนี่แหละขึ้นก่อนเลยมึงนั่นแหละขึ้นก่อนไอ้โม่เพราะมันเป็นความคิดของมึงอ่ะนี่มึงนั่นนี่แหละไอ้โม่ขึ้นไปเลยไอ้อะไรก็กูนั่นแหละสมพงษ์ดีมากดีมากนั่นแหละไอ้โม่หลดมาหลดมาเลยหลดมาเลยเฮ้ยเพื่อนไปสมพงษ์เราหนีกันเถอะว่าว่ามันจะไม่เห็นเรานะพี่ชาวพังตัวจากว่าเศร้าลินพวกมึงจะไปไหนมานี่มันเจอเราแล้วไอ้โม่ไอ้สมพงษ์แกพร้อมไหมเฮ้ยพร้อมก็ได้วะมาๆมาเป็นวัตถุดิบมาเฮ้ยลุยเลยสมพงษ์ยังไม่เจอจริงไอ้ไอ้เป็นเนื้อเองอย่าไปเนื้อเองเฮ้ยโม่เราไปบอกทุกคนดีกว่าป้าที่กินอยู่ตอนนี้เป็นเนื้อคนไม่ใช่เนื้อหมูไปสมพงษ์รีบไปเร็วเฮ้ยทุกคนอย่ากินนะเขาเอาเนื้อคนมาทำแทนเนื้อหมูแล้วที่กินอยู่มันเป็นเนื้อคนไม่ใช่เนื้อหมูไม่ใช่เนื้อหมูนะนี่ไม่ใช่เนื้อหมูมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่นะคะพี่ฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะเป็นเนื้อหมูจริงๆนะคะมันไม่ใช่เนื้อคนค่ะเป็นเนื้อหมู 100% ค่ะใครไปบอกพวกเธอห้ามว่าไปเป็นเนื้อคนอ้าวก็ไอพนักงานคนนี้ไงป้าคนนี้รู้ป้าเองขอโทษนะรู้ป้ามันสติไม่ดีมันชอบโกหกคนพูดอะไรมันก็พูดมั่วเอ้ามันไม่ใช่เนื้อคนหรอกหรอป้ามันไม่ใช่นอกจากพ่อหนุ่มป้าขอโทษด้วยนะที่ลูกป้ามันไปโกหกพวกเธอเอ้าเอออะไรครับเนี่ยลงไปหมดแล้วงั้นพวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอโทษด้วยนะครับสรุปเราโดนเด็กสติไม่ดีหลอกเหรอวะก็ตามงั้นแหละมู่เกือบความรับแตก